แล้วก็เป็นข้างบนเป็นไมโครกับอะไรสักอย่างนะฮะงานเคนะครับอย่างที่ผมนับเมื่อกี้นะ14 คูณ 6โอ้โหเก่งเลขทุกคน12 6เท่าไหร่2 6 72บวกเข้าไปอีกเท่าไหร่อ่ะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะกี่ใบกำลังคำนวณอยู่ฮะเฉพาะจุกนะเฉพาะตรงนี้นะตัด2 ใบนี้ออกนี่72ใช่ไหม72 76 84 ใบหักนั่น2 ใบเหลือ82 ใบครับนี่ก็มีอีกอันนี้ยังไม่ได้นับตรงนั้นนับเฉพาะนี่นะฮะนับเฉพาะตรงนี้นะครับ82 ใบฮะแล้วก็ยังไม่นับนะฮะเรียไล่ลายทางนะครับเรามาดูตรงนี้กันบ้างฮะอันนี้เป็นนี่ฮะขาวแล้วก็อลิชัมเมอร์แล้วก็ MF นะ FM เว้ยเขาฟังอะไรนึกไว้เขาฟังไม่ขัดไงฮอตเวฟเหรอนี่ฮะลูกเจี๊ยบปั๊บนี่เจี๊ยบโตแดงอีก1 บาทแล้วก็มาเป็นฟาร์เมอร์ยูเนียนฮะแล้วก็ไอตัวนี้เห็นบ่อยเลยในแชมเบ้น้ำเงินขาวแล้วก็เป็นข้างล่างเป็นหลุยใช่ไหมไอ้เคดิเคนะครับแล้วก็นี่ใบนี้แต่หยิบยากครับเขาอยากจะอวดเหลือเกินหายากนี่ครับเป็นตะข่ายเขียวนะครับดูดินี่มันเป็นตัวนี้ครับนี่ฮะเดิมมันนี่แบบนี้ฮะนี่ครับเดิมเขาเป็นแบบนี้นะครับแต่เป็นนี้เป็นแพทเทิร์นจุกครับแต่ใบนี้เป็นจุกนะง่ายๆเลยดูนี้เลยเป็นตะข่ายเขียวแบบนี้ครับแต่เป็นคิ้ว2 สีเหมือนกันเลยนะครับแต่เป็นจุกแรกๆผมดูอันเนี้ยผมนึกว่าลาคอร์สเหมือนไอ้เข้มาดูไกลแล้วก็อันนี้เป็นนี่ครับแอบอยู่นี่กระจุกครับ MF ช่อฮะครับไม่แคนาดาหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะเฮ้ยปีกสั้นแล้วเป็นช่อด้วยเหรอก็เหมือนคล้ายๆนั้นน่ะ MF นั่นน่ะนะครับส่วนงานทั่วไปก๊อฟก็เก็บนะครับก็เก็บทั่วไปแบบเรานี่โอเห็นดำเหลืองนี้ครับแล้วก็นี่อะไรอ่ะไปเกะกะจะไปวางในรถเรานู่นทิ้งนะครับเวลาอะไรเขาก็เก็บนะฮะสำหรับก๊อฟสายจุกไม่ใช่แค่จุกครับคือพ่อค้าเหมือนกันนะครับคือหลากหลายเหมือนกันหลากหลายครับหลายหน้าคือแต่ว่าถ้าเลือกเก็บที่ขายยากหน่อยน่าจะเป็นสายจุกนะฮะประมาณนี้ก็เข้ากล้องหน่อยเดี๋ยวผมถ่ายเองครับวันนี้ไม่อยากใช้คนนะมีน้องนะเราก็เอาตามนี้แล้วกันเอามาฝากอะไรถึงนักสะสมหน่อยครับนักสะสมหน้าใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเข้ามาเล่นหรือว่านี่เป็นอีก1 ทางเลือกนะครับสำหรับนักสะสมอีก1 ทางเลือกเลยเราชอบอะไรเราเก็บอันนั้นเราไม่ต้องตามใครได้ต้องหาสายให้เจอครับเราจะไปตามใครเราเอาที่เราชอบหาสายไม่เจอแล้วมันจะเปลืองตังค์นะมันไปเรื่อยนะครับเอเชียก็เก็บได้นี่สายเอเชียนี่นะครับแล้วก็ฝากถึงนักสะสมที่เล่นกันอยู่แล้วนะให้ช่วยกันพยุงหน่อยก็ฝากด้วยนะพี่นะตอนนี้ราคามันก็อย่าไปด้อยค่ามันนะพี่นะก็ช่วยกันพยุงนะพี่นะฝากด้วยครับผมแล้วก็ฝากเพจฝากเฟซของก๊อฟด้วยภาษาไทยเลยว่าก๊อฟวชิระไม่ทินตินเยอะครับถ้าใครนะฮะมีอยากจะถามเรื่องพี่ก๊อฟครับผมได้จุกนู้นนี่มายินดีนะครับยินดีนะครับสมัยนี้มันไม่ใช่จะมาห่วงวิชาแล้วครับหลากหลายนะครับเนี่ยหลายท่านก็เป็น1 ทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จะเก็บอะไรเก็บไอ้ที่ก๊อฟมันเก็บนะเราก็ไม่อยากพูดนะคือมันเป็นของพวกแบบว่าเกรงใจเมียอะไรอย่างเงี้ยกลัวเมียง่ายครับเก็บเขาซื้อให้ตัวเองด้วยเป็นการซื้อหมวกอีกวิธีหนึ่งครับผู้หญิงเห็นน่ะผู้หญิงเห็นน่ะเอ้ยน่ารักกว่าตัวเองนะจริงไหมจริงๆนะฮะสำหรับหมวกจุกประมาณเดี๋ยวฝากกล้องเอาไปหน่อยเอาแต่กล้องเราเยอะนะครับวันนี้ก็เรามาตอนโอ้โหแม่งเมื่อรอบที่แล้วเที่ยงคืนรอบนี้จะ5 ทุ่มแล้วครับแล้วก็พวกเรานะฮะตั้งใจทำกันสำหรับช่องนี้นะพี่นะเดี๋ยวไอ้ก๊อฟอีกหน่อยก็ไม่ต้องมายืนตรงนี้พิธีกรมึงต้องได้เป็นแน่นะฮะเพราะว่าเราช่วยกันเราจะดึงประมาณวนว่ามีพิธีกรเข้ามารับเชิญมาเสริมด้วยไม่มีตายตัวนะไม่มีตายตัวครับอย่างที่ผมคิดกับผมแต่ยังไม่ได้บอกใครไม่รู้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าในกรณีเนี่ยแค่ผมกับพี่เบียร์อยู่ตรงเนี้ยพวกกันที่เขาอยู่ต่างจังหวัดเขาถ่ายมาให้เราได้ไหมใช่ไม่ยากนะไม่ต้องอะไรทั้งนั้นคือโซเชียลมันถึงกันหมดนะถ้านะถามว่าผมเคยไหมทำหนึ่งไม่เคยครับแล้ว
ถามว่าทำเนี่ยได้อะไร ยังไม่ได้ต้นติ่งอะไรเลยนะฮะมันอีกนานนะกว่าที่ตรงเนี้ยคือถ้าใครมีน้ำใจแล้วเนี่ยผมว่าไม่ยากนะครับ คือเราไปคนรู้จักกันเนี่ยคุยกันกูมึง แต่ว่าแค่มีพิธีการเข้ามาหน่อยแค่นั้นเอง ใช่ แล้วก็ไอ้พี่ผมไม่สามารถไปได้นะลูกเมียนะภาระต้องมีนะพี่ถ่ายมาแล้วพี่ ถ่ายมา นะช่วยกันมันผมที่ผมบอกว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่ช่องพวกผม มันเป็นช่อง ทุกคนของทุกคนดีกว่าถ้าคุณใส่หมวกจากบ้าน อันนี้คือช่องคุณนะครับ ใช่ครับ ที่ช่วยกันนะครับไม่ว่าไอ้ทำตรงเนี้ยไม่หวังอะไรไหมถ้ามันได้ก็ดีถามว่าหวังไหมหวังแต่ว่าอีกนานครับ ผมบอกเลยว่าอีกนานนะครับ วันนี้ก็น่าจะจุกนะครับน่าจะจุก เลยนะ ปักนะ EP ต่อไป อยากดูใครพี่อยากจะโดนหมั่นหน้านี่เหลือเกินอยากจะเห็นเหลือเกิน พิมพ์มาเลยนะครับ นะอย่างที่บอกอ่ะ ยังเหมือนเดิมนะ หมวกไม่ต้องเยอะ มี ใช่ 10 ครับ ใบ ใช่ ผมก็ใบครับนะ ส่วนมากเราจะไปถามคนบางทีอ่ะบางคนมีหมวก2 ใบแต่ความรู้เขาบ้าง ใช่ ใช่ ความรู้นะครับ ความตรงนี้แม่งความรู้ทั้งนั้นนะครับ ถ้านะเมื่ออย่างสมัยนี้มันเปิดกว้างครับ เมื่อก่อนเนี้ยอะไร ไม่มีใครเขาบอกหรอกครับ แล้วก็นะเป็นอีกทางหนึ่งสำหรับจุก วันนี้ผมบอกเลยว่า อย่างที่บอกว่าน่าจะเป็นหนึ่งในตุรกีเหมือนกันนะครับสำหรับสายจุกของไทยกอล์ฟนะครับ วันนี้ก็ หรือว่าเป็นเบอร์หนึ่งได้เลย ขอบคุณมากขอบคุณกอล์ฟมากครับที่เปิดบ้านงานคือแบบนี้เดี๋ยวมีข้าวต้มเลี้ยงด้วยนะฮะ มีกระซิบว่า EP ต่อไปนะครับ ช่าง ไม่แน่น่า จะเป็นช่างนะ นะไม่แน่นะพี่นะ ที่ฝรั่งเขาเล่าหรือว่าเมดอินเทอร์แลนด์นี่อย่างนี้นะครับ ช่าง เก่งนะครับ ของไทยนะครับ ช่า ช่าง ง ไทย หมวกไทย เก่งนะครับ อย่างนี้นะครับเมืองนอกไม่มีนะครับ ช่างทำหมวก แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งใบนี้ฮะรวยเหลือเกิน คุณวชิระนะฮะเขามีใบนี้มาให้กับ ผมไม่กล้าเรียกว่า FC แบบเรียกว่าพวกมึงอะ เรียกว่าคนที่มาดูช่องผม ดูนะฮะ ใบนี้นะฮะไอ้ก๊อฟมันบอกว่าพี่กระตุ้นเรียกแขกหน่อยนะครับใบนี้มีไว้เพื่อแจกครับสำหรับคำถามเดี๋ยวเราน่าจะเอาไงเดียคำถามนี่ ถามเป็นอะไรนี่ หมวกใบแรกอาร์มอะไร อ่าแค่นั้นแหละ ยืนบังไว้ยืนบังไว้ แค่นั้นแหละ หมวกใบแรก อามอะไร เดี๋ยวผมตาข่ายสีอะไร อาร์มด้วย อาร์มอะไร เอาแค่ งานนะ แล้วก็ปีกอะสีอะไรแล้วก็งานอะไร คือ รับ คือใครที่ดูนะที่ ถ้าดู ตั้งแต่แรกจะรู้แล้วว่า หมวกคืองานอะไร ตาข่ายสีอะไร อาร์มอะไร ปีกสีอะไรแค่นี้ครับ ถ้าท่านดู นะ รู้แน่นอน รู้แน่นอนครับ เอาเป็นคนแรกไหม คนแรกแล้วก็ผมขอมีนิดนึงคือ ผมขอ2 แชร์พาร์ทแรกนะครับ พาร์ทแรกมันต้องลงพาร์ทสุดท้ายดิเดี๋ยวทำคลิปตั้งหากก็ได้ทำคลิปตั้งหากได้ พาร์ทแรกนะครับ หรือถ้ามีน้ำใจแชร์ ผมขอ2 แชร์พาร์ทแรกหน้าเฟซครับสำหรับคนที่ตอบถูกคอมเมนต์แรก รับเลย เอาเครื่องผมเป็นหลักนะครับ รับใบนี้ไปนะครับ สีอะไรปีกอะไรอาร์มอะไรงานอะไร 4 อย่าง 4 อย่างครับสำหรับ คนที่ได้อลิชัมเมอร์ หรืออนาคตใหม่ไป ไปเรื่อยๆเลยวันนี้ก็พวกเรา ดึกแล้ว เชื่อหวยเรืองเถอะวันนี้ผมเรืองฤทธิ์ครับผมแล้วก็ เบียร์ครับ เมียตามแล้วก็ก๊อฟมีทีมติงเยอะแล้วก็ขอบคุณ ติ๊ ติ๊ ก กด้วย ด้วย นะครับ นะครับ สำหรับปากกล้องนะฮะใครที่อยากจะช่วยเหลือ อยากจะพี่ผมทำนั้นได้พี่ผมตัดต่อตัดชิบหายวอดเลย นะ ทำได้เลยทำได้เลย อย่างที่พวกเราบอกว่า มันต้องช่วยกันนะครับสำหรับ ใช่ครับ วันนี้ขอบคุณมากแล้วการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ต้นตีอะไรกดไปก่อนพี่นะฮะเขาพูดจาไม่สุภาพอาจจะไปลามปามปิงกับใครก็ขออภัยด้วยนะฮะคือบ้านๆนะครับ คุณกฤษดาฮะ ครับผม ผมไปเซเว่นนะ ฝากซื้อข้าวกล่องหนึ่งครับ แล้ว ไม่ใช่หรอกครับมันนะ นะบ้านๆครับ คือแม่งเหมือนแบบไอ้เหี้ยกระแดะไปเลยอ่ะถูกไหมพี่นะอ่า เห็นหน้าความพูดจาเราเร็วๆแบบนี้หน้านะจิต ใช่ ใจเรานี่แม่ง นี่ เหี้ยนะเดี๋ยววันนี้เราไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาเฉลยนะครับกับคำถามว่าหมวกใบแรกของผมสีอะไร งานอะไร หมวกของผมคือใบนี้นะครับ เป็นงานหลุย1แล้วนะงานหลุย2ตะข่ายสีขาว3ปีกสีแดง4อาร์มสมาร์ทมันนี่ 15G ตัวนี้เลยครับผม ใครที่ตอบถูกนะครับ รับหมวกจุกใบนี้ไปเลย ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อยยังไงฝากช่องพี่เลี้ยงหน่อย เดี๋ยวฝากช่องพี่เลี้ยงหน่อยครับ
ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ต่อเสือลั่นเลย